สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเนี่ยจะพาไปทำเมนูสำหรับคนที่ไม่ชอบทานผักก็ทานได้นะคะหรือใครที่ชอบของทอดนะคะก็สามารถทานได้เช่นกันรวมถึงน้ำยำนะคะแล้วก็กุ้งตัวโตๆเนี่ยรับรองได้ว่าคุณผู้ชมจะต้องชอบแน่นอนนะคะนั่นก็คือเมนูยำผักทอดกรอบกุ้งสดนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูยำผักทอดกรอบกุ้งสดนะคะก็จะมีกุ้งสดที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็นข้าวโพดอ่อนหั่นท่อนนะคะผักบุ้งหั่นท่อนเช่นกันค่ะเห็ดเข็มทองค่ะแครอทหั่นท่อนค่ะแป้งทอดกรอบค่ะน้ำเย็นจัดพริกขี้หนูซอยน้ำมะนาวน้ำปลาหอมแดงซอยและกุ้งแห้งค่ะน้ำพริกเผาน้ำตาลปี๊บหัวกะทิมะพร้าวคั่วและผักชีฝรั่งซอยค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูยำผักทอดกรอบกุ้งสดกันเลยค่ะเริ่มจากผสมแป้งชุบทอดก่อนนะคะแป้งลงไปในโบว์เลยค่ะก็ค่อยๆใส่น้ำเย็นจัดลงไปนะคะเราจะไม่ให้แป้งเหลวเกินไปนะคะเพราะเดี๋ยวตัวแป้งเนี่ยจะไม่เกาะผักของเราค่อยๆค่ะตอนนี้แป้งก็ละลายดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเอาผักมาชุบแป้งแล้วก็ไปทอดกันค่ะเดี๋ยวเราจะเอาผักที่เราหั่นท่อนไหมคะชุบแป้งแล้วก็เอาลงไปทอดนะคะใส่ลงไปเลยคนให้เข้ากันก่อนตัวอย่างชุบนี่ค่ะเสร็จแล้วหยอดลงไปเลยค่ะเดี๋ยวจะทอดไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็รอจนมันสุกเหลืองกรอบนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักเสด็จน้ำมันไว้เลยเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนถัดไปกันค่ะตอนนี้ก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะเรามาทำขั้นตอนต่อไปของเมนูยำผักทอดกรอบกุ้งสดกันเลยค่ะจะเริ่มทำน้ำยำกันนะคะใส่มะนาวลงไปค่ะน้ำปลาหัวกะทิค่ะก็น้ำพริกเผาตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนค่ะให้น้ำตาลละลายพอน้ำตาลละลายแล้วนะคะเราก็จะใส่เป็นหอมแดงซอยลงไปค่ะพริกซอยค่ะแล้วก็กุ้งแห้งค่ะคลุกให้เข้ากันนะคะตามด้วยกุ้งสดค่ะก็ผักทอดกรอบของเราใส่ลงไปเลยก็คลุกให้เข้ากันเลยค่ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะโรยผักชีฝรั่งซอยลงไปค่ะเพิ่มความหอมนิดนึงตามด้วยมะพร้าวคั่วนะคะให้หอมมากขึ้นแล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากันค่ะ
ค่ะพอเข้ากันนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเดี๋ยวเรามาโรยขั้นตอนสุดท้ายก็คือโรยมะพร้าวคั่วลงไปนะคะให้หอมนิดค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูยำผักทอดกรอบกุ้งสดนะคะซึ่งเป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะใครนะคะที่อยากลองทำตามนะคะก็สามารถไปดูสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtravel.tv สำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ